ดูนะครับมันเป็นอะไรนะครับสวนบุญมากโคราชนี่ลูกพันธุ์แม่พันธุ์เอามาอยู่ชัยนาทบ้านเรานะครับบ้านเราชัยนาทก็มีอิมพลัมทั้งสวนนะครับเป็นทุ่งนาเลยครับได้ครับขนาดนั้นแล้วผมจะขนาดไหนพี่น้องเด้อวันนี้มาอยู่บ้านเฮาจะมีกินก่อนไปบุญมากก็มีกินอยู่นะไปอยู่ตุลินก็มีกินมีกินทุกที่กับบ้านเฮาเป็นสวนใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปเอาจัดนั่นแหละพอได้กิน